นะคะใช่ครับ13ใส่ไข่1 กลุ่มแล้วก็6 กี่ตัวคะตายแล้ว6 ป่ะไม่เกินไม่5ก็35ไม่รู้จำไม่ได้ถ้าเยอรมันจะ5 ตัวถ้าคนเยอรมันทีก็3 ตัวจะไม่เกิน6ร้อยคนที่ว่าเขาจะเอาก็มันก็10 ตัวไปเลยสั่งค่ะ110 ตัวค่ะไม่รู้กินแล้วจำไม่ได้